สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลหุ้นรายตัวกับเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลของ Com7 กันครับ บริษัท Com7 จำกัดมหาชน ค่ะ สวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้เขาเพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ออกมาตัวเลขกำไรสุทธินี่สวยทีเดียวเลยนะครับ พุ่งไป 1,003 ล้านบาท ใช่ค่ะ โตขึ้นกว่า 33%เลยนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โอ้30 กว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมาก แรงส่งหลักๆ นี่มาจากไหนครับ ใช่ยอดขายสินค้าเทคโนโลยีหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ หลักๆก็มาจากยอดขายสินค้าเทคโนโลยีที่ยังมีความต้องการสูงอยู่ แล้วก็การเติบโตของยอดขายสาขาเดิม SSGG นะคะ ก็ยังเป็นบวกอยู่ประมาณ 6% อ๋อ ยังโตได้อยู่ ค่ะ แล้วก็มีรายได้เสริมจากธุรกิจใหม่ๆ อย่างการให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้า EV เข้ามาช่วยด้วยนิดหน่อยค่ะ น่าสนใจครับ ตัวเลขกำไรที่โตขนาดนี้ท่ามกลางการแข่งขันที่ก็ดูจะสูงในตลาดนี้ จริงค่ะ มันสะท้อนว่าเขาปรับตัวได้ดี แล้วก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ งั้นเรามาลงรายละเอียดผลประกอบการ Q2 กันหน่อย นอกจากกำไรที่โต 33% แล้วเนี่ย รายได้รวมเป็นไงบ้างครับ รายได้รวมก็โตตามค่ะ อยู่ที่ประมาณ 27,113 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นมาราวๆ 12.7% ค่ะ YOY อืม แล้วที่น่าสนใจคืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยเขายังรักษาระดับไว้ได้ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ 13.8% ใกล้เคียงปีก่อนเลย ใช่ค่ะ ใกล้เคียงเดิมเลย ทั้งที่ก็มีการแข่งขันเรื่องราคา ต้องจัดโปรโมชั่นตลอดเวลา แสดงว่าบริหารจัดการเรื่องโปรโมชั่นเรื่องสต็อกสินค้าได้ดี น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็มีปัจจัยอื่นมาช่วยหนุนกำไรด้วยนะคะ ครับ มีอะไรบ้างครับ คือการควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือ SG&A ค่ะทำได้ดีขึ้น สัดส่วนตรงนี้ต่อรายได้ลดลงนะคะ เหลือแค่ 7.9% จากปีก่อนที่อยู่แถวๆ 8.8% อ๋อ คุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น ค่ะ แล้วก็เรื่องคุณภาพพอร์ตลูกหนี้เช่าซื้อ พวกสินเชื่อให้ลูกค้าซื้อของนะคะ NPL หรือหนี้เสียต่ำมาก ต่ำกว่า 2% โอ้โห ต่ำมากจริง ค่ะ แล้วก็ต้นทุนทางการเงินหรือพวกดอกเบี้ยจ่าย ก็ลดลงด้วยนิดหน่อย บวกกับมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลงทุนเพิ่มขึ้นมาอีก ๆ หลายปัจจัยช่วยกันเลยนะครับ ใช่ค่ะ ก็เลยส่งผลให้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS เพิ่มขึ้นเป็น 0.43 บาท จากปีก่อนที่ 0.32 บาท ครับผมชัดเจนครับว่าพื้นฐานยังดูแข็งแรงอยู่ แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ แผนธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนไม่ได้จะหยุดแค่ขายสินค้าไอทีแล้วนะ ถูกต้องเลยค่ะ แผนเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ปี 2568 นี้ ตั้งเป้ารายได้รวมโตอีก 10% 10% ค่ะ แล้วก็จะขยายสาขาเพิ่มอีกเยอะเลย ประมาณ 100 ถึง 150 สาขา สิ้นปีนี้น่าจะมีถึง 1,400 สาขาทั่วประเทศ โห1,400 สาขา ค่ะ โดยจะเน้นรูปแบบร้าน stand alone มากขึ้นที่อยู่นอกห้างนะคะ แล้วเป้าระยะยาวล่ะครับ เห็นว่าแววว่ามีเป้าใหญ่มาก ใช่ค่ะ เป้าใหญ่จริงๆ คือ ตั้งใจจะปั้นรายได้ให้แตะ 100,000 ล้านบาทภายใน 4-5 ปีข้างหน้า 100,000 ล้าน ค่ะ แล้วก็อยากจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดสินค้า IT ให้ได้ 30% ภายในปี 2570 จากตอนนี้ที่อยู่แถวๆ 20% ทะเยอทะยานมากครับ แล้วธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาช่วยขับเคลื่อนให้ไปถึงแสนล้านเนี่ย มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ นอกจาก EV ที่พูดถึงไปตอนต้น มีหลายตัวเลยค่ะที่น่าจับตา อย่างแรกก็ Cloud Service ที่เขาร่วมมือกับ AWS อ๋อ AWS ยักษ์ใหญ่เลย ใช่ค่ะ ปีที่แล้วธุรกิจนี้โต 130% ปีนี้เขาตั้งเป้าโตเท่าตัวเลยนะคะ โห โตเร็วมาก ค่ะ แล้วก็มี Solar Solution อันนี้ร่วมกับ Taco Clean Check ขายผ่าน Banana แล้วก็พันธมิตร เน้นติดตั้งโซล่าครบวงจร ครับ อีกตัวที่น่าสนใจก็คือ Taxi EV ผ่านบริษัทย่อย EV7 ค่ะ อันนี้ต่อยอดจากที่เขาขายรถ GAAION อยู่แล้ว อ๋อ เอามาทำแท็กซี่ไฟฟ้า ใช่ค่ะ เขาเล็งตลาดแท็กซี่เก่าที่ต้องเปลี่ยนรถตามกฎหมาย ซึ่งก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะ ปีหนึ่งน่าจะหลายหมื่นคัน ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆ อีกนะคะ เช่นร้านขายยาดรฟาร์มาร้านสินค้าสัตว์เลี้ยงเพชรพอ แล้วก็มีธุรกิจประกัน i Care ที่ขยายไปทำประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์ แล้วก็มียูฟันที่เป็นธุรกิจสินเชื่อ ก็ยังโตดี NPL ต่ำอยู่ค่ะ โห ฟังดูคือแตกลายไปเยอะมากจริงๆ นะครับ ทั้งคลาวด์โซล่า EV แท็กซี่ ยา สัตว์เลี้ยง ประกันสินเชื่อ เยอะมาก
ใช่ค่ะ เป็นการกระจายธุรกิจไปในหลายๆเมกะเทรนด์เลย แล้วความท้าทายล่ะครับ การขยายไปเยอะขนาดเนี้ยมันน่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกัน แน่นอนค่ะ โอกาสมันก็มีจากการเข้าสู่เทรนด์ใหม่ๆ แล้วก็การร่วมมือกับพันธมิตรอย่าง True นะคะ แต่ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือจะบริหารจัดการธุรกิจที่มันหลากหลายมากๆ แบบนี้ให้มีประสิทธิภาพได้ยังไง จริงครับ แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันเลย ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาความเป็นผู้นำในตลาดเดิม คือตลาด IT ที่การแข่งขันมันสูงอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจกำลังซื้อที่อาจจะมากระทบได้อีก ครับผมเข้าใจเลยครับ และทีเนี้ยนักวิเคราะห์เขามองกันยังไงบ้างครับ ให้ราคาเป้าหมายไว้แถวไหน ถ้าดูข้อมูลจาก TradingView ที่รวบรวมจากนักวิเคราะห์ 8 รายนะคะ เขาให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 28.44 บาทค่ะ 28.44 บาท ค่ะ โดยมีช่วงราคาสูงสุดที่ 30 บาท แล้วก็ต่ำสุดที่ 24.04 บาท อ๋อ ก็ยังมีแกว่งๆอยู่ได้ ค่ะ แต่ภาพรวมคือส่วนใหญ่แนะนำซื้อหรือเป็น strong buy เลย สะท้อนว่าเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในแนวโน้มการเติบโตนะคะ ครับ แล้วเรื่องเงินปันผลล่ะครับ COM7 จ่ายสม่ำเสมอไหม ผลตอบแทนเป็นไงบ้าง จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งนะคะ เขาก็มีประวัติการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าคิดเป็น dividend yield เทียบกับราคาปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 3-4% ค่ะ อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่แหล่งข้อมูลกับราคาณวันที่คำนวณ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับหุ้นที่ยังเติบโตอยู่ ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาปันผลด้วย ครับผม ณ วันนี้วันที่ 15 สิงหา ราคาหุ้นก็เคลื่อนไหวอยู่แถวๆ 24 บาทต้นๆ ถึงกลางๆ นะครับ พอจะมีมุมมองทางเทคนิคเสริมได้ไหมครับ ถึงแม้ข้อมูลจะจำกัดหน่อย ค่ะ คือในแหล่งข้อมูลที่เราดูไม่ได้มีวิเคราะห์แบบเจาะลึกเรื่องแนวรับแนวต้าน หรือรูปแบบกราฟ แต่ถ้าให้มองภาพรวมในบริบทตอนนี้ก็คือราคาหุ้นปัจจุบันยังต่ำกว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์อยู่พอสมควร ยังมีอัพไซด์ ค่ะ ถึงแม้จะเคยมีความผันผวนแรงๆ ตอนประกาศงบปี 66 ที่กำไรลดลงไป แต่ด้วยผลประกอบการล่าสุดที่ออกมาดี บวกกับแผนธุรกิจที่ดูมีสตอรี่ ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ตลาดให้ความสนใจค่ะ ครับ ชัดเจนครับ สรุปแล้วการเจาะลึกคอมเซเว่นวันนี้ เราก็เห็นภาพบริษัทที่ยังเก่งในเกมเดิม คือธุรกิจ IT แล้วก็กำลังเร่งขยายไปสู่เกมใหม่ๆ ที่มีศักยภาพสูงอีกหลายด้านเลย ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าติดตามกันต่อไปนะคะว่าท่ามกลางการเดิมพันครั้งใหญ่ ในการขยายธุรกิจไปทั้งคลาวด์โซล่าแท็กซี่ EV เนี่ยคอมเซเว่นเขาจะบริหารจัดการความซับซ้อนความท้าทายต่างๆ ครับ ควบคู่ไปกับการรักษาความแข็งแกร่งในตลาด IT เดิมที่แข่งกันดุเดือดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนแค่ไหน อันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องพิสูจน์ฝีมือกันต่อไปค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ ยินดีค่ะ หากท่านผู้ฟังมีข้อมูล หรือหุ้นตัวไหนที่อยากให้เรานำมาเจาะลึก ก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ